วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดรวบรวมซีรีส์แนวย้อนยุคภาคไทยมาให้ทุกคนได้รับชมกันซึ่งแต่ละเรื่องที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้นั้นบอกได้เลยว่าเข้มข้นสนุกและน่าติดตามมากๆแต่ก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะถ้าพร้อมแล้วจะมีซีรีส์ภาคไทยเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปรับชมกันเลยมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่กำลังออนแอร์ล่าสุดในตอนนี้ซึ่งนั่นก็คือเรื่องเคราะห์สวรรค์ทันรักซึ่งก็เป็นซีรีส์ภาคไทยทั้งหมดจำนวน32ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI และ True ID นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ได้คู่พระนางงามดีอย่างเจิ้งซุนซีมาประกบคู่กับไปลู่เล่าเรื่องราวของฮวารูเย่ซือหลิงเซียนจุนและไปจิวซือตาเฉิงเซียนจุนที่ทั้งคู่เกิดจากการหลอมลมปราณของเทพฮงเมิงให้เป็นคู่บำเพ็ญร่วมกันคนหนึ่งไฟอีกคนหนึ่งน้ำยากที่จะแบ่งแพ้ชนะเพื่อรักษาสรรพสิ่งใน3 พิภพแต่เขากลับตกหลุมรักเธอและตกลงที่จะแต่งงานใช้ชีวิตคู่โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าหญิงผู้เป็นที่รักต้องการจะฆ่าเขาซึ่งในวันแต่งงานเธอกลับใช้กิจแทงเข้าไปในร่างเขาทำให้ชีพจรแตกสลายผนึกร่างไว้และแย่งพลังทั้งหมดของเขาไปจากนั้นเธอก็ได้กลายเป็นคนที่มีพลังเวทสูงสุดในสวรรค์9ชั้นฟ้าโชคดีที่พระเอกได้รับความช่วยเหลือให้กลับออกมาอีกครั้งแต่เธอกลับเลือกทำลายแก่นวิญญาณของตัวเองและหลบหนีไปทิ้งความสงสัยทำให้พระเอกสับสนทั้งรักทั้งแค้นในการกระทำของเธอว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันเวลาผ่านไปเขาได้กลายเป็นผู้ครองสวรรค์ชั้นฟ้าที่ไม่มีใครทัดเทียมได้แต่กลับมีรอยแผลในใจที่ไม่อาจลืมในขณะที่เธอได้ไปเกิดใหม่ยังโลกมนุษย์นามว่าหลี่ชิงเย่วหญิงสาวธรรมดาที่ได้เข้าเป็นศิษย์สำนักจิ้งหวินและทั้งคู่ก็ได้พบกันอีกครั้งแต่เธอกลับไม่มีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับเขาไม่พอยังขอเขาแต่งงานอีกดังนั้นเขาจึงตกลงแต่งงานกับเธอและเก็บเธอไว้ข้างกายเพื่ออยากรู้ว่าเธอมีแผนอะไรกันแน่และมหากาพย์เรื่องราวความรักและความแค้นครั้งนี้จะจบลงอย่างไรก็ต้องตามไปลุ้นกันเรื่องนี้พระเอกของเรามาในลุคผมขาวกล้าวใจแถมคลั่งรักหนักมากไม่ว่านางเอกจะร้ายกับเขาแค่ไหนก็รักหมดใจและยังอยากอยู่ข้างกายนางอยู่ดีเกลียดแหละแค้นแหละไม่ไว้ใจบ้างแหละแต่ก็รักสำหรับใครที่ชอบความสัมพันธ์แบบกิ่งทองใบรับรองแพทย์ของคู่นี้ก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะกระวานน้อยแรกรักเป็นซีรีส์ภาคไทยจำนวนทั้งหมด30ตอนที่ได้คู่พระนางงามดีอย่างซ่งเวยหลงมาประกบคู่กับเป่าซ่างเอิญเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกฮิวใจที่ดราม่าไม่มากที่แอดดูแล้วแอบอมยิ้มกับความน่ารักของนางเอกและเอ็นดูกับความรู้ทันของพระเอกซึ่งคู่นี้ก็เคมีน่ารักมากๆบอกเล่าเรื่องราวของมิงทานคุณหนูสี่แห่งจวนจิงอันโหที่พ่อของเธอกุมอำนาจกองทหารแห่งทัพอย่างซี่หญิงสาวผู้สูงศักดิ์ฉลาดน่ารักสดใสที่ใครๆต่างหมายป้องให้เกี่ยวดองกับตระกูลแต่เธอกลับถูกผู้ไม่หวังดีวางตัวให้แต่งงานกับตระกูลที่อยากใช้อำนาจของตระกูลเธอหนุนหลังเพื่อปิดบังเรื่องราวเกี่ยวกับการยักยอกเบี้ยวัดทหารแต่โชคดีที่เธอได้รู้ว่าผู้มั่นทำญาติผู้น้องตั้งครรภ์เธอจึงไปหาหลักฐานในการยกเลิกการมั่นที่วัดแห่งหนึ่งและได้บังเอิญพบกับเขาเจียงซุยติงเป่ยอ๋องแม่ทัพผู้เก่งกาจที่กำลังตามสืบคดีการโกงเงินในกองทัพซึ่งเธอคิดว่าเขาเป็นโจรในตอนแรกจึงขอให้เขาช่วยเธอจนถอนมันได้สำเร็จต่อมาเธอได้ไปที่วัดอีกครั้งและครั้งนี้เธอขอให้ได้พบกับสามีในอุดมคติโดยที่ไม่รู้เลยว่าคำขอของเธอเขาได้ยินทุกอย่างและเพราะคดียักยอกเบี้ยวัดทหารนี้ยังมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังที่อยากใช้ตระกูลของนางเอกสนับสนุนดังนั้นมีเพียงให้พระเอกที่มีอำนาจทางการทหารอยู่ในมือแต่งงานกับตระกูลของนางเอกถึงจะสามารถกุมอำนาจทางการทหารไว้ได้เมื่อไม่มีใครหนุนหลังก็จะทำให้สามารถสืบเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นพระเอกจึงใช้เหตุผลนี้เพื่อขอพระราชทานสมรสกับเธอซึ่งเขาก็คือผู้ชายที่มีคุณสมบัติตรงตามคำขอทุกประการอีกทั้งยังชอบเธอตั้งแต่แรกพบอีกต่างห
หากแต่เพราะคิดว่าเขาโหดเหี้ยมและไม่น่าไว้ใจก่อนแต่งงานจึงทำสัญญาไม่ให้เขาล่วงเกินเธอแต่ต่อมากับพบว่าเขาอ่อนโยนและใส่ใจจนทำให้เธอตกหลุมรักเขาเต็มและอ่อยเขาหนักมากตามไปลุ้นกันนะคะว่าคู่นี้เขาจะน่ารักขนาดไหนและท่านอ่องของเราจะอดใจไหวไหมก็ต้องตามไปลุ้นกันใครที่ชอบเรื่องนี้ก็สามารถติดตามรับชมภาคไทยได้ทางแอปพลิเคชัน Monomax นะคะมาต่อกันที่เรื่องต่อมาค่ะตำนานจั้งไห่เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางแอปพลิเคชันโยคูนะคะเรื่องนี้ได้คู่พระนางอย่างเซียวจ้านมาประกบคู่กับจางจิ้งอีเป็นเรื่องราวของการแก้แค้นที่ชิงไหวชิงพริบที่ทำให้รู้ว่านอกจากความสามารถแล้วการมีคนข้างกายดีมีชัยไปกว่าครึ่งไปดูกันค่ะว่าคนที่ไม่เก่งการต่อสู้เขาจะเอาชนะศัตรูด้วยวิธีไหนเรื่องนี้น่าดูมากๆเพื่อต้องการครอบครองของล้ำค่าแห่งตาเซียที่สามารถควบคุมทหารผีดิบจำนวนมหาศาลทำให้ได้มาซึ่งอำนาจของใครบางคนทำให้ครอบครัวของเขาต้องตายเพียงเพราะไม่บอกที่ซ่อนของสิ่งนั้นเล่าเรื่องราวของจู้หนูผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่ครอบครัวถูกฆ่าล้างโดยผิงจินโหแม่ทัพผู้เก่งกาจที่เคยแพ้ศึกแค่ครั้งเดียวในชีวิตคือทหารผีดิบและเขาสืบรู้มาว่าพ่อของพระเอกมีของที่ควบคุมทหารเหล่านี้แต่เมื่อไม่ได้จึงฆ่าล้างทั้งตระกูลพระเอกรอดชีวิตเพียงคนเดียวและถูกช่วยเหลือไว้จากผู้มีพระคุณท่านหนึ่งเขาเก็บซ่อนความแค้นทั้งหมดไว้และเปลี่ยนใบหน้าซ่อนตัวเป็นเวลา10 ปีซึ่งเพราะการต่อสู้ไม่สามารถทำให้เขาสู้แม่ทัพที่มีทหารมากมายอยู่ในมือได้ดังนั้นหากต้องการแก้แค้นมีเพียงการเรียนศาสตร์ที่ใช้สมองและความสามารถที่ทำให้คนศรัทธาจากนั้นจึงเปลี่ยนมันเป็นการแก้แค้นดังนั้นเขาจึงได้ศึกษาเล่าเรียนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยงานช่างและกลยุทธ์ทางการเมืองรวมถึงการอย่างรู้จิตใจคนจากนั้นก็ใช้นามจั้งไห่กลับเข้าไปเมืองหลวงเพื่อหาทางเข้าใกล้ผิงจิ้นโหได้สำเร็จจากนั้นก็ค่อยๆกำจัดคนข้างกายของเขาทีละคนจนกระทั่งรั้งตำแหน่งโหนหลวงแห่งสำนักโหราศาสตร์โดยมีอาจารย์และนายหญิงเซียงแห่งหอเซินคอยช่วยเหลือเขาอย่างลับๆแต่มันกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะต่อมาเขาได้พบว่าศัตรูของเขาไม่ได้มีแค่หนึ่งแต่กลับมีถึง3ซึ่งเขาถึงยากและมีตำแหน่งที่ไม่ธรรมดายิ่งกว่าพิงจินโหอีกทั้งยังได้รู้ว่านายหญิงเซียงแห่งหอเซินที่เขาแอบมีใจคือองค์ประกันแห่งตาเซียที่เบื้องหลังแอบสืบเรื่องรัญจกรกุยซึ่งเป็นของล้ำค่าของตาเซียที่หายไปและอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของครอบครัวเขาเรื่องราวความรักและการแก้แค้นครั้งนี้จะจบลงอย่างไรและใครกันแน่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงกลับไปลุ้นกันค่ะเรื่องนี้เสี่ยวจันแสดงออกมาได้ดีมากๆมาต่อกันที่เรื่องต่อมาค่ะปรปักษ์จำนนเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางแอปพลิเคชัน VTV นะคะเรื่องนี้ได้คู่พระนางเคมีเคใจอย่างหลิวอุ๋ยหนิงมาประกบคู่กับซงจูซึ่งเรื่องนี้ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะเล่าเรื่องราวของสหายสนิท2ตระกูลซึ่งก็คือตระกูลเว่ยและตระกูลเฉียวที่เมื่อ14 ปีก่อนตระกูลเฉียวไม่ยกทัพไปช่วยศึกเพราะเชื่อการเสี่ยงทายแบบเด็กๆของนางเอกทำให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ขึ้นกับสหายสนิทเขาและตระกูลเว่ยที่แม้ตระกูลเฉียวจะรู้สึกผิดในใจแต่อีกฝ่ายกลับกลายเป็นความเครียดแค้นชั่วชีวิตและรอวันทวงคืนจนมาถึงรุ่นหลานซึ่งก็คือพระเอกแม่ทัพผู้เก่งกาจที่สามารถยึดแคว้นกลับมาได้ทำให้ตระกูลเฉียวเกรงกลัวดังนั้นเพื่อรักษาแคว้นไว้ตระกูลเฉียวจึงเสนอเรื่องการแต่งงานเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีโดยให้หลานสาวคนโตแต่งงานกับพระเอกแต่เพราะเธอมีคนที่พึงใจนางเอกซึ่งเป็นน้องสาวจึงยอมแต่งงานกับพระเอกแทนซึ่งคำสั่งเสียของปู่นางเอกก่อนจากไปได้บอกกับเธอว่าให้นางเอกคืนนี้14 ปีโดยให้การแต่งงานนี้ชดใช้คืนให้เขาอย่างจริงใจและต้องเปลี่ยนจากปรปักษ์ให้เขาจำนนต่อเธอให้ได้เพื่อมีชีวิตอยู่ถึงจะสามารถปกป้องแคว้นและประชาชนของเราได้
ปรปักษ์แบบใดแค่เปิดมันไปเจอหน้านางเอกครั้งแรกพระเอกของเราก็จำนนแล้วเรื่องนี้นางเอกของเราฉลาดมากค่ะทุกคนขนาดพระเอกเก่งแค่ไหนยังต้องใช้กุนซือแต่นางเอกลุยเดี่ยวแบบทุ่มสุดตัวไม่ว่าจะวางแผนปกป้องแคว้นหรือดูแลเอาใจใส่พระเอกก็ทำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเก่งครบจบที่คนเดียวขนาดนี้พระเอกของเราจะไปไหนรอดจำนนสิคะเรื่องนี้แอดชอบในความดึงเกมกันไปมาของคู่พระนางที่ฉลาดทันกันและที่สำคัญตอนเขารักกันหวานมากตามไปลุ้นกันนะคะว่าการเปลี่ยนจากปรปักษ์เป็นจำนนของคู่นี้จะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนมาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายค่ะเรือนรักป่าไผ่เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ได้คู่พระนางยางจ้างอินหลงมาประกบคู่กับหลิวซื่อซึ่งก็เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่กระแสตอบรับดีมากๆเช่นกันเล่าเรื่องราวของสถานการณ์ที่มนุษย์และปีศาจขัดแย้งกันโดยมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าราตรีนิรันดร์คอยสร้างความเกลียดชังให้กับมนุษย์และปีศาจจากนั้นก็ดูดซับพลังให้แข็งแกร่งเพื่อให้โลกนี้เข้าสู่ความมืดมิดตลอดกาลโดยไม่สนว่าต้องหลอกใช้หรือเข็นฆ่ามนุษย์และปีศาจผู้บริสุทธิ์ไปมากมายเท่าไหร่ทำให้สองตระกูลใหญ่อย่างตระกูลตงฟางไหวจูคุณหนูใหญ่ผู้มีอัคคีเทพที่แข็งแกร่งและหวังเฉียนหงเย่ผู้มีกระบี่อันเลื่องลือประมุขน้อยตระกูลหวังเฉียนซึ่งอีกตัวตนหนึ่งก็คือคุณชายหน้ากากพี่ใหญ่แห่งสังกัดกลุ่มหน้ากากและเหล่าศิษย์รวมสำนักที่มีอุดมการณ์เดียวกันหยุดยั้งราตรีนิรันดร์เพื่อให้มนุษย์และปีศาจได้อยู่รวมกันยังมีความสุขตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่เรื่องนี้เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูมากๆอีกทั้งยังขนทัพนักแสดงระดับท็อปมารวมกันไว้เยอะสุดๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์แนวย้อนยุคภาคไทยที่แอดรวบรวมมาให้ดูกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนที่อยากแนะนำก็เม้นต์มาบอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย